สวัสดีครับเชิญครับสวัสดีครับผมเชฟพฤกษสัมพันธวรบเชฟอาหารตะวันตก IRON CHEF Thailand ครับปัจจุบันเปิดร้านอาหารสไตล์บิสโตรแฮงเอาท์ชื่อ Hops อารีสโมสรอยู่ในโครงการอารีการ์เด้นอารีสัมพันธ์ซอย 11 ครับสำหรับความพิเศษของวีรสุคุกกิ้งคลาสในครั้งนี้นะครับผมตั้งใจที่จะเตรียมเมนูสุดพิเศษที่คิดค้นและรังสรรค์มาสำหรับวีรสุที่นี่ที่เดียวครับสำหรับวีรสุคุกกิ้งคลาสของผมนะครับเราจะสอนกันวันที่ 30 พฤศจิกายน 67 นี้นะครับที่สาขาแจ้งวัฒนะซึ่งเป็นตึกใหม่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมผมอยากจะเชิญชวนทุกคนให้มาเข้าร่วมวีรสุคุกกิ้งคลาสด้วยกันเยอะๆครับผู้เรียนจะได้เรียนรู้ทุกขั้นตอนและเทคนิคการทำอาหารอย่างใกล้ชิดรับรองว่าสามารถนำกลับไปใช้ได้จริงครับไม่ว่าจะเป็นการใช้วัตถุดิบเลือกอุปกรณ์การปรุงรสพร้อมได้สูตรอาหารกลับไปลองทำที่บ้านด้วยครับผมเชื่อว่าหลังจากจบคลาสเรียนนี้แล้วทุกคนจะสนุกกับการทำอาหารมากขึ้นและพร้อมที่จะทำอาหารให้อร่อยเหมือนกับผมด้วยนะครับแล้วมาเจอกันนะครับ